รวมจิตใจนะครับเรามีแม่น้ำโขงลำน้ำกำและก็ลำห้วยแคนนะครับซึ่งเป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนพระพนมนะครับ